มาจ้ากินตำหมกฮุงตำปลาทะเลไปซื้ออยู่บนท้องสันคนได้นี่บนท้องสันโบเปิดเอานี่อย่าหายเด้อกินไหนวะลูกไหลอยู่ไหลคนละไปก่อนเลยนะคนละไปก่อนเลยนี่กลางทีรวดได้วะกระปุกโอเคเลยเครื่องกินน้ำกับวันนี้อิ่มกับวันนี้ท้องแตกแล้ว เพื่อสิอิ่มเหมือนอิ่มน้ำท้องบกใหญ่เลยเพชรจะเศร้าเด้อลูกเด้ออะไรไม่เห็นดอกมันไม่พีกเอาอย่างนี้เอาชัวโอ้ยเอาชัวพีกออกเลยเด้อเอาเลยทั้งโจรสารเนาะอยากตำมะฮุงนี่คือมักไม่เอามักกับแกงเราใหม่จะปนบ่กินได้บ่เนี่ยจะด้วยอะไรอันนี้ต้องมาเผ็ดต้องไม่เห็นน้องมีจังเนี่ยนี่กึ่งแบบก็พอแล้วเขาไปซื้อเราดีนี่กระเสียของเราอยู่หมูยอตอนไหนเผ็ดเด้มันปอกเปลือกลูกเพียงปอกเปลือกแล้วผมก็จะใส่ต้นนี้มาที่นั่นก็ว่าหายบนมือจ่าเปิดมือกินผักกับกิน
คนมาพักหนูสิยุ่งเหยิงเอาสักพักเอาแตงไห้บ่เอาเลยบ่กินเลยปลาหมึกกับตอนนี้ไงบางร้านนี่คือคอยย้อนไห้เนาะ ตัดปลาหมึกนิดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวลูกนี่เอ้า มันกุ้งมัน เพชรกระสูตายแห้ง เอาไม่กินน้ำปู เมื่อกี้น้องลูกน้องเศร้าแล้วเนาะ นะพ่อละลูกเจ็ดปากออกน้ำนี่คือสมัครเลย อะไรก็คืออย่าง เพชรกระเศร้าเยี่ยห้องไห้ร้องไห้ที่มูกโป่ง ต้องใส่ละมันถืออยู่เลย มันน่าจะส่งแพงจะหมดปีไง เนาะ จานละสาวประมาณ ปีองหันนะปีองหันปีก่อนถือจนเลยเท่ถิ่มที่โซนสาวสวนหลวงเป็นราคาเก่าเลยไปเลยจ้า บ๊ายบาย